สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพียงแพงเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านไม่น่านกเคียนบ่ฮะเป็นสมผัสบ่สมผัสวิไลพี่น้องวิไลบายดีพี่น้องเบิดทุกคนของกินบ่ร้อนปลากระเพราซื้อตั้งแต่เซโน่ผมมากินอยู่พี่ข้าวนาซิโคแต่ว่าตอนนี้นะมันมีตัวนำพี่น้องมันรอยืนรอไปก่อนเต็มคือแบบว่านี่ตามสั่งนักสุขใส่เตาแก๊สใส่ทางแก๊สเลยเนาะมีตามสั่งนะบ่ตามสั่งมันมีแต่ร้านหนากับร้านหนากับเดี๋ยวอยากเป็นร้านนาบ่ร้านหนาเส้นใหญ่เพื่อหมักร้านนาจักยังโลดตอนนี้อยากไปเบิดเลยยังกันอยากกินไปเบิดเวลานี่นะมันอยากไปเบิดกี่ครั้งกันคือว่าไทยกันห้านเก่าห้านเดิมอะไรที่เคยมากินพี่น้องเลยปีแล้วเนี่ยปีแล้วนี่แล้ววะนางลานี่แหละน้ำตกติดหนทางข้างหน้านี่ที่ไปพุ่นแหละเฮือนใหม่เฮาพุ่นแหละบ้านมีคมต้องมาเงี้ยวเนาะโดดแหลนกันเป็นซ้ายอยู่เจ้ารถบ่ค่อยร้ายได้ดอกยาเลยอยู่ในสายอิ่มดอกจะเบิ้ลอยู่แห้งนะอยากกินบ่อิ่มนะอยากกินเท่าไรดอกต้องเผ็ดไปก่อนตอนไก่เป็นคล้ายๆกับเตี๋ยวไก่ก็ไก่ไงจะคิดว่าอะไรเสกเนาะยอดเลยค่อยสั่งผิดไปจากเนี่ยกินหมูกินซอยเด้อเขาอันนี้กะเพราไก่มะกะเซโนจริงป่ะกินกะเพราป่ะ
เรียกพี่น้องเลยมีขอนกันมือเสร็จ ปรุงให้เบิ่งด้วยนี่เนาะแทบบ่ต้องปรุงเลยนะ เขาที่ผมเปิดพัดลม เขาจะปรุงให้เป็นปรุงดอกแกะของเฮง ยังไงจะเสียได้ไหมจ่ายได้ไหม คนของบางของแพงมันก็ออกไปหน้ามันว่าเสือแดงคือมันว่า พี่น้องเลยเขาดูเลยไปโอ้ลาย เสือแดงกับปลากัน ไข่เหรอต้องกินมาได้ไหน เฮ้ย ต้องกินมาบ้านไข่เหรอ ขึ้นลำสองอย่าง เลยตอนนี้จะใช้ตรงนี้ต่างหากแล้ว แยกน้ำให้เด้อ เอายังเลยเป็นยังไง ใส่ไก่ไหมใส่ไก่ อันมีกันเนาะ มีคือกัน ลืมบอกประตูเด้อเมื่อไหร่ก็รับพ่อเราถามตอนนั้นเปิดว้าวเรา เส้นหมี่ไทยเลยบริกินเลย เราทำนี่ก็จะรับพักเนี่ยว่าเรากลับบ้านแล้ว สูตรนี้เคยมาจากไทยนะรสชาติเดียวกันเลยเหมือนตลอดเอ็ดนี่ ของลูกมันได้คนแล้วเวลาจะได้เกี่ยวกับอ้าวตอนใส่ปังกัน เขาบดรู้คำเลย หายหมดแล้ว เริ่มท เดี๋ยวจะมาจับแล้วเก็บเลยหิว แซ่บเบิดเนาะเวลานี่ไปกระโดดครับของเขาก็แซ่บดีกว่า เดี๋ยวสูตรเป็นไรมาลองเดี๋ยวสูตรเป็นไร มีเวลาเนาะ
อ๋อพวกที่นั่นแหละ เราจะเก่งกันไหมไปอยู่ได้บ้างกินซอยไหมเขาได้สั่งอีกอย่างก่อน เป็น อันนั้นตามได้สั่ง ซาเอาเป็นน้ำกับปิ้งหลายแล้วเขาเบิด จะลืมกินกะเพรา ปิ้งไก่ เนาะในนั้นจะพวกมัน มันจะเบิดกันหลายคนมันต้อง คนต้มลายเลยลายตรงนี้นะใช่ วันนั้นลืมซื้อหุ้นมาไว้เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นเลยหุ้นซื้อมาไว้แล้วได้แบบ เรียกใส่ รอมันต้นเนี่ยไม่ไป ลงมาไปซื้อตรงนี้ ต้องเรียนจับเฮ้ย สอนกับนี่ คงไม่ชื่อไปเล่น เดี๋ยวเขากลับไปออกคนครับคนตึก ต้องเสร็จไปเล่นไปละมื้อไม่ได้เห็นกี่อย่าง อีนั้นเมื่อบอกป้าของใครอยู่เนาะยังเลย ละลายแล้วก็ ตั้งป้าตั้ง ลูกสาว กับพี่กายมีได้ทีเอ็นสแลปไทยเลยครับเจ้าหลักชื่อที่ชิเอ็กหน้าบีบีเป็นกันกระพอไปทางคอมัน ตาลูกว่า ไปทางคอมันคิ้วกับพิ้งคออีกแน่เลยว่ามันเคยจะจ่อยนะเป็นซุปละ ลาระดับเลย ปุ๊บมาแล้วฮะเดี๋ยวมาจากนี้ ติดตาเสมอเนาะ ใช่ใช่ของมัน ขอบคุณเพราะเบิ่งมาส่ง เห็นเพื่อนอยู่นะครับ เนาะ สวนแล้วกัน เดี๋ยวบุกเบิ้ลแล้วเลย ลูกมันนะ ทำอะไรอย่าง ลูกมันนะ เพราะว่ามันยุ่งยากเลย ในลูกแบบนึงเอานี่อยู่รองน้ำอีนี่ลูกละ